เพราะหนูเป็นคนคอยาวตั้งแต่เด็กหน้าแปลกตั้งแต่เด็กหนูจะชอบโดนเรียกจิ้งจกบ้างแบบ ไม้เสียบผีบ้างเสาไฟฟ้าบ้างคือเราผอมแล้วก็สูง หนู นี่แหละ ผ ค อ รับ มคือแบบเหมือนติดกระดูกอะพี่แบบผอมแห้งมากเลยค่ะ ก็ช่วงแรกก็ค่ะแบบว่ายากจังเลยอะเหมือนผู้ใหญ่เขาก็เตือนบอกว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นี่อยู่ยากมากเลยค่ะ ก็มีช่วงที่หนูก็ไม่มีงานเลยก็มีแบบช่วงที่เงียบหายไปเลย ไม่ได้กันเลยหรอ เหมือนช่วงที่พี่เอเสียไปแล้วบทเรียนทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูเจอนะตอนนั้นมันทำให้หนูกลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นมากเลยนะต่อไปเนี้ยเหนื่อยแค่ไหนอย่าบ่นเหนื่อยมีงานอย่าบ่นทำงานทุกวันใช่เพราะว่าหนูเคยถึงจุดที่เราไม่มีงานมาแล้วเราคิดถึงงานมากเพราะฉะนั้นถ้าตอนมีงานอย่ามาบ่นเหนื่อย แล้วจุดที่แบบหนูแบบอีทเลยนะหนูเห็นช่องหนูประตูอะหนูเห็นคนอยู่ข้างนอกอะว่าแบบกำลังอยู่อย่างเงี้ยหนูแบบอ้ายเลย เขาเป็นคนเลือกหนูแหละ สวัสดีครับผมอยู่กับปองนะครับกับรายการพอดแคสต์นะครับรายการที่เราจะพาไปล้วงลึกถึงความลับของแขกรับเชิญซึ่งวันนี้เป็นสองสาวที่สวยมากๆและผมรู้จักเขามาตั้งแต่ก่อนที่จะเจอเขาวันนี้อีกนะครับผมวันนี้ขอต้อนรับน้องแจนแล้วก็น้องจริงๆครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ รู้จักจริงๆเคยได้ยินชื่อมา จริ ก่ ง อน จริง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 ไหมคะ จริงๆจริงๆยังให้น้องๆแนะนำตัวก่อนละกัน ค่ะ โอเคครับ สวัสดีค่ะจริงยูค่ะ สวัสดีค่ะแจนค่ะ ครับทำไมต้องเป็นแจนเฮถามได้ไหมคือพี่นิดบอกว่าเนี่ยวันนี้ต้องสัมภาษณ์น้องแจนเฮกับน้องจริงๆหรอแจนเฮ คือ คือ อะไร ชื่อน้องจริงๆหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ปกติชื่อแจนค่ะ แต่ว่าเหมือนตอนเด็กอะชอบศิลปินเกาหลีแล้วเขาจากวงซูเปอร์จูเนียร์ชื่อทงเฮแล้วเหมือนแบบเราก็อยากมีชื่อเขาอยู่ในชื่อเราก็เลยแบบ พี่ทงเฮ เติมตั้งแต่ตอนนั้นใช่ตั้งแต่ประมาณแบบม.1 อะไรเงี้ยแล้วให้เพื่อนเรียกอย่างนั้นมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยพ อ๋ อ อ เรา ก็เรียกเราแจนเฮแต่ม.1แล้ว ก็บังคับ บังคับ บังคับให้เรียก ไม่เราเข้าใจว่าเข้าวงการไง อ๋อ เข้าวงการ ไม่ เค ใช่ ยต้อง วงการ ต้องเปลี่ยนชื่อเข้าวงการหน่อยเฮ้ย ไม่ใช่ ทำเองแต่ม.1แล้ว ใช่ค่ะ อ่า ก็เลยใช้ชื่อนี้มาตลอดแล้วแบบพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรเงี้ยก็จะใช้ชื่อนี้อย่างเดียว โอเคครับว่าจริง ๆ ก็ขออนุญาตถามเป็นชื่อตั้งแต่เกิดเลยป่ะครับ ค่ะ ก็จริงๆเป็นชื่อตั้งแต่เกิดค่ะ เพราะว่าจริงๆมีพี่น้อง3คนค่ะ อ่า คนโตเป็นผู้หญิงหมดเลยนะคะ คนโตชื่อจันจันหนูชื่อจริงๆ น้องสาวชื่อจุนจูนส่วนยูก็เป็นนามสกุลค่ะ เฮ้ยเท่ว่ะเป็นลูกครึ่งเหรอคะ คุณพ่อบินมาเลยเหรอ คุณพ่อเป็นคนจีนค่ะ อ๋อก็เลย จีน100%เลยค่ะ นามสกุลยู ใช่ เฮ้ยเท่นะเท่นะโอเคครับรายการเราก็จะเป็นการคุยแบบสบายๆจะถามตั้งแต่แบบช่วงก่อนเข้าวงการจนเข้าวงการจนมาถึงวันนี้ของพวกเราทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวจะเริ่มจากน้องแจนเฮก่อนละกันว่าก่อนที่จะเข้าวงการเนี่ยเราทำอะไรอยู่เรามีความฝันอยากจะเป็นอะไรก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงวันเนี้ย โหตอนเด็กแบบคืออยากเป็นหลายอย่างมากค่ะถ้าตั้งแต่เด็กเลยนะอยากเป็นนักร้องใช่เพราะว่า ตั้งแต่เด็กแล้ว ตั้งแต่เด็กค่ะอยากเป็นนักร้องแล้วก็เหมือนแบบเพราะว่าเราชอบเกาหลีเราจะมีแบบไอดอลที่แบบเขาเป็นศิลปินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ที่สุดในใจคือซุปเปอร์จูเนียร์เลยปะ ถ้าคนที่ทำให้เราอยากเป็นไอดอลเหมือนกัน ครับ คือวง Girl Generation ค่ะ ใช่ ตั้งแต่จีเลยเหรอ ตั้งแต่ Into the New World Into the คือ New ตั้งแต่ World เลย พง ซิงเกิลแรกเลย ใช่ค่ะคือแบบชอบมากแล้วก็เหมือนแบบก็มีการแบบไปออดิชั่นอะไรตามค่ายเพลงเกาหลีอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าพอมันถึงจุดหนึ่งที่แบบเฮ้ยเหมือนจะได้ ครับ แล้วทีนี้เราก็ถึงขั้นตอนที่ต้องคุยกับที่บ้านในตอนนั้นน่ะเหมือนแบบเขายังไม่ได้เห็นตัวอย่างว่าการไปแล้วมัน success เป็นยังไง ใช่ความ success ของการไปมันมีตรงไหนอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนไม่ค่อยเห็นด้วยแต่เขาไม่ได้ห้าม เราก็เลยรู้สึกว่าเราก็คิดตามเขาไงตามที่บ้านเลยว่าก็เนาะเขาก็คงเป็นห่วงเราด้วยแล้วถ้าไปแล้วไม่อะไรคือสุดท้ายเป็นเรื่องใหญ่นะการที่เราต้อง ใช่ แบ่งหมายถึงว่าการที่เราต้องปล่อยลูกคนนึงอ่ะผู้หญิง ใช่ ด้วยอ่ะแล้วไป ใช่ อยู่ต่างบ้านต่างเมืองมันเป็นการตัดสินใจที่ใหญ่ของครอบครัวเหมือนกันใช่ไหม ใช่ค่ะแล้วเขาก็เลยเป็นห่วงว่าแบบ เข้าใจ แล้วสมมติถ้าไม่ได้เดบิวต์ล่ะแล้วกลับมาแล้วจะทำอะไรยังเรียนหนังสือไม่จบเลยอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมีแบบความคิดของผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าหรือว่าแบบก็ไม่ไปก็ได้ ยังก่อนก็ได้อะไรเงี้ยแล้วพอเราตัดสินใจไม่ไปก็เลยแบบถ้าไม่เป็นสิ่งที่เราฝันไว้แล้วเราจะเป็นอะไรอีกดีก็เลยคิดงั้นเป็นนายกดีกว่า จริงปะเนี่ย จริง คือความฝันเลยเหรอ คือถ้าแบบพูดแบบ เฮ้ยเท่นะ รวมๆเลยนะพี่คือหนูอะแค่เป็นคนที่อยากมีชื่อที่แบบสมมุติถ้าหนูตายไปยังมีชื่อนี้อยู่อะ ทุกคนต้องจารึก ใช่ จำเราได้ ใช่แล้วก็เลยแบบ
เฮ้ยเป็นนายกแล้วถ้าเป็นนายกต้องเป็นนายกผู้หญิงคนแรก ฮ้ย เพราะสมมติถ้าเปิดหนังสือสังคมอ่ะต้องมีชื่อหนูว่าแบบ ทุกคนต้องจำได้ ใช่ต้องเหมือนข้อสอบต้องมีถามอ่ะนายกหญิงคนแรกของประเทศไทยคือใครอะไรอย่างเงี้ยคือนี่คือความฝันของหนูก็เลยแบบเฮ้ยเป็นนายกเพราะว่าตอนเด็กๆก็มีความสนใจเรื่องนี้เหมือนกันแบบว่ารู้สึกแบบทำไมเราต้องเรียนวิชานี้คือมีความตั้งคำถามเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถ้าเราได้เป็นใครสักคนหนึ่งเราก็อยากจะต้องไปคนที่สามารถเปลี่ยนแปลงระบบอะไรได้อะไรอย่างงี้คือแบบมีความคิดอย่างนี้ตั้งแต่เป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ ใช่ใช่ แล้วเรียนปตรีล่ะพอเข้ามหาลัยเรียนอะไรอ่ะ ปรัชญาการเมืองเศรษฐศาสตร์ค่ะ เฮ้ย คือตั้งใจที่ คือ จะ มันแบบ เป็นเลย คือมันอินฟลูเอนซ์เราจนแบบว่า ใช่ จริงจังจนกระทั่งเรียนปรัชญา ใช่ การเมืองเลยเหรอ ใช่ค่ะ ก็คือตั้งใจมากแต่ว่าพอเรียนจริง ๆ แล้วมันยากเกินความสามารถเรามาก สิ่งที่เราคิดไว้มันแบบเฮ้ยมันเป็นง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จบ ก็จบสิ่ง ก็ นั้น จบ มาค่ะ เห็นไหมมันยากแต่เราก็จบไง แต่เราช สุ อ ด บ ยอด เพราะว่าเราเรียนเราชอบ แต่ว่าถ้าไปปฏิบัติจริง ๆ มันยากมากๆอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วไปจับพัดจับผูได้ไงเข้าวงการอ่ะ ก็เหมือนตอนแรกโดนเรียกไปแคสโฆษณาก่อนค่ะ ครับ หนูก็จะเป็นฝั่งโฆษณาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มีโอกาสโฆษณากับพี่ทยอนวง Girl Generation เฮ้ยอะไรปะ ใช่นี่อันนี้ โอ้ คื my อแบบ god นี่คือ your dream เลยนี่ ใช่คือแบบหนูแบบเฮ้ยคือชีวิตมาถึงจุดนี้ได้ไง ม่น่าเชื่อเนาะ จริง จากไอดอลที่เราแบบ ชื่น ทำให้เรา ชอบ ชื่นชอบเคป๊อปแล้วทำให้เรา ใช่ อยากเดบิวต์อยากไปแบบเป็นศิลปินอ่ะ ใช่ แล้ววันหนึ่งก็ไปถ่ายโฆษณาด้วยกัน ใช่ เฮ้ยนี่เพิ่งรู้เฮ้ยเท่ว่ะชีวิตมันเท่เนาะจริง หนูดีใจมากคือแบบมันเหมือนแบบโกอย่างหนึ่งในชีวิตเรามันแบบมันรู้อ่ะ ๆมันสักเซสแล้วว่ะ เหมือนความฝันด้วยเนาะแบบว่าฝันที่เป็นจริงอะไร ไอ้ แบบ ที่ไท นี้ ยอนอ่ะ ใช่ ใครจะไปคิดเนาะ ใช่ค่ะนั่นแหละแต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่ไทยอนที่ทำให้เรามีชื่อเสียงในโลกอินเทอร์เน็ต ตอนนั้น มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ครับ ใช่ค่ะเราก็เลยเหมือนแบบทาง GMTV ก็เหมือนแบบได้เห็นหรืออะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบตอนนั้นเขาอยากได้นักแสดงผู้หญิงพอดีเพราะว่าตอนนั้นในค่ายยังไม่ค่อยมีผู้หญิง ครับ ก็หลังจากนั้นก็ได้ทางค่ายได้ติดต่อเข้ามา เฮ้ยสุดยอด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  ขอบคุณ นะฮะ พี่ไทยอนด้วยค่ะ แล้วจริงๆอ่ะตอนเด็กๆอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรก่อนเข้ามาสู่วงการ เต้นค่ะ เต้นอยากเป็นนักเต้น ใช่ค่ะคุณแม่เล่าให้ฟังเลยตั้งแต่หนูเด็กๆค่ะบอกว่าหนูอยากเรียนเต้นหนูอยากเรียนเต้นตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็แม่เล่าให้หนูฟังอันนี้หนูจำไม่ได้นะคะแม่เล่าให้หนูฟังว่าเหมือนหนูอะเดินเข้าไปในโรงเรียนอันไหนสักอย่างหนึงนี่แหละค่ะแล้วก็ไปหยิบใบสมัครมาแล้วก็เอาให้แม่ ตั้งแต่เด็กเลย dance school เลยอย่างนี้หรอ ใช่ค่ะเหมือนเป็นแบบอยู่ในห้างซีคอนสแควร์ค่ะตอนนั้น แล้วก็เดินมาก็หยิบให้แม่แล้วเหมือนแม่บอกว่าโอเคอันนี้อยากเรียนจริงๆแหละ อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เลยจับหนูเต้นตั้งแต่เด็กค่ะ เต้นแบบเต้นยังไงเต้นทั่วไป cover ตอน dance เด็กๆก็เป็นเต้นทั่วไปก็มีหมดค่ะเป็นแบบ ทั่วไป แม่ก็จับไปเรียนบัลเล่ต์ก็ไม่ชอบ เรียนสตรีทแจ๊สเรียนแจ๊สค่ะหนูก็ไม่ชอบสุดท้ายก็ได้ไปเรียนที่เป็นเหมือนเคป๊อปไปเรียนเป็นสตรีทแจ๊สฮิปฮอปเป็นเหมือนเรียนเต้นทั่วไปก็มีลูกทุ่งมีรำมีอะไรอย่างเงี้ยหมดเลย ชอบเลย ใช่ค่ะชอบตั้งแต่เด็ก ก็คือเป็นอยากเป็นนักเต้นตั้งแต่เด็กแล้วก็เรียนมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เรียนมาตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็ประถมหนูก็น่าจะตั้งแต่ช่วงประถมป .5 ป .6 จนถึงมัธยมอย่างเงี้ยค่ะเรียนเสร็จแล้วก็ย้ายไปโรงเรียนเต้นเรียนหนังสือเสร็จแล้วก็ไปเรียนเต้นเรียนหนังสือเสร็จก็ไปเรียนเต้นอย่างเงี้ยค่ะ เฮ้ย ทุกวันก็ แล้วไปเป็นนางแบบได้ยังไง ใช่ตอนเด็กหนูแข่งเต้นเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเลย ครับ หนูก็จะมีกรุ๊ปของหนูแข่งเต้นจนแบบว่าแข่งเต้นชนะได้ที่1ใช่ไหมคะก็เลยได้เป็นเด็กทุนของโรงเรียนซูเปอร์สตาร์แคนามีที่ทองหล่อค่ะ ใช่หนูก็เลยจริงๆหนูก็เป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่ตอนนั้นเลยก็คือเลิกเรียนไปเรียนเต้นเลิกเรียนไปเรียนเต้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเราได้เป็นเด็กทุนหนูก็มีโอกาสได้เรียนเยอะมากก็มีไปเรียนพัฒนาบุคลิกภาพมีไปเรียนเดินแบบอะไรเงี้ยค่ะในโรงเรียนก็มีหมดเลยก็ได้ไปลองเรียนตีกลองลองร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะลองหมด ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่างเพราะหนูเป็นเด็กที่ชอบกิจกรรมตั้งแต่เด็กไงเพราะเหมือนคุณแม่หนูก็สนับสนุนเสร็จแล้วพอหนูอายุ15ครูที่สอนเดินแบบอะค่ะเขาบอกว่าม้าจริงๆมันน่าแปลกนะ ทรงมันดี เพราะหนูเป็นคนคอยาวตั้งแต่เด็กหน้าแปลกตั้งแต่เด็กหนูจะชอบโดนเรียกจิ้งจกบ้างแบบ ไม้เสียบผีบ้างเสาไฟฟ้าบ้าง อ๋อคือเราผอมแล้วก็สูง หนู เนี่ยแหละ ผอ ครั ม บ คือแบบเหมือนติดกระดูกอะพี่แบบผอมแห้งมากเลยค่ะ โดยที่เราก็ไม่ได้แบบตั้งใจให้ผอมป่ะหรือก็เป็นแค่ร่างกายเราแบบนั้น กินอยากให้ตัวเองอ้วนด้วยซ้ำพอหนูโดนว่าเป็นจิ้งจกไม้เสียบผีหรืออะไรหนูก็ยิ่งกินอยากให้ตัวเองอ้วนก็ไม่อ้วนเนี่ยค่ะ ก็คือกรรมพันธุ์ร่างกายเราเป็นอย่างงั้นแล้วคุณครูที่สอนเดินแบบก็รู้สึกว่าเอ้ยคนนี้เหมาะจริงแบบนี่ได้นะแบบลองไปดูไหมตอนหนูอายุ15พอดีค่ะช่วงนั้นก็เรียนเต้นแล้วก็อายุ15แม่หนูก็ก็ลองไปก็ได้หนูก็ไปได้หมดหนูก็ชอบทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอ15ตอนเช้าแม่ก็พาไปทำบัตรประชาชนที่เขตก่อนแล้วก็ไปเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะไปประกวดไทยซูเปอร์โมเดลค่ะ โอ้
แล้วได้ไหม ได้ที่ เฮ้ย 1ตอนอายุ15 เอ้ย2 คนนี้สตอรี่มันสุดยอดมากเลยอ่ะ งงอ่ะเอ้ยมาเจอกันได้ด้วยแบบเท่มากเขาได้พอชนะไทยสปูนโมเดลก็เข้าวงการนางแบบเต็มตัว ห เล นู ย ก็เลยเข้าวงการนางแบบเต็มตัวเลยแล้วตอนนั้นพี่เอผู้จัดการหนู ครับ คิสโมเดลอะค่ะก็เจอหนูในหลังกองประกวดอย่างเงี้ยค่ะ ครับ เขาก็แซวหนูตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าแบบไม่ชนะไม่เป็นไรนะลูกมาอยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ใช่แล้วแต่พอหนูได้ที่ 1พี่เอก็เอาหนูเข้าโมเขาอยู่ดี ค โม รับ เดลลิ่งแล้วหนูก็เป็นนางแบบมาแต่ตอนนั้นเลยค่ะ ใช่ค่ะ ๆๆ แล้วพออายุ19ก็รู้สึกว่า15 16 17 18 19ทำที่ไทยแล้วหนูรู้สึกว่า มัน ตัน อยากไปได้กว่านี้ พี่เห็นหนู อะ ที่เกาหลีด้วย ใช่ค่ะหนู ไหม รู้สึกว่าทำยังไงดีหนูอยากไปได้มากกว่านี้แบบอยากลองทำอะไรใหม่ๆหนูบอกว่าอยากไปทำงานเกาหลีมากเลยอยากไปทำงานเกาหลีทำยังไงได้บ้างแบบหนูก็สนิทกับพี่ก้องไฮป์ซาลอนนะคะ ครับ พี่ก้องเขาเป็นคนที่มีคอนเนคชั่นเยอะอยู่แล้วใช่ไหม อ่า คะ ๆๆ พี่ก้องก็บอกว่าพี่ก้องหนูอยากไปทำงานเกาหลี พี่ก้องก็ช่วยเรื่องนี้ ตั้งแต่หนูเด็กๆเลยอย่างเงี้ย ครับ ค่ะพี่ก้องก็เดี๋ยวไปคุยให้ เ พี่ก้องก็เหมือนว่าไปคุยกับโม SM ให้หนูที่นั่น ครับ นะคะไปคุยเสร็จแล้วเขาก็สนใจให้หนูแบบไปเจอตัวเขาอีกรอบนึง อืม พอหนูไปเจอตัวเขาอีกรอบนึงเขาก็โอเค พร้อมมาได้เมื่อไหร่มาเซ็นได้เลยมาทำงานที่นี่ เฮ้ย ที่นั่นเลยค่ะ เออ ก็เลย เออ ไปทำงานเกาหลีเลยค่ะตั้งแต่19 ถึงว่าได้เห็นแบบเห็นชื่อจริง ๆ อยู่แบบว่าเป็นนางแบบไทยเพียงแบบไม่กี่คนแล้วตอนนั้นนะ ถ้าเป็น ที่อยู่ นายแบบ ตรง ก็ นั้ จะ น เป็น น่ะ พี่ไอซ์สึกก่อน อืมๆใช่ ไอ หนู ซ์สึก ตัวนาง เป็น แบ ค บ นแรก อืม ใช่หนูก็เป็นนางแบบใช่ค่ะ แล้วจากนักเต้นคนหนึ่ง กลายเป็นนางแบบ พอหนูอายุ แล้วนา 15 ง หนู แบบ มาเป็นนางแบบ อืม หนูก็หยุดเรียนเต้นไปเลยค่ะก็ อ่า ทำอาชีพโมเดลอย่างเดียว แล้วจากนางแบบอ่ะมาอยู่ นักแส ว ด ง ง การการแสดงได้ยังไงอะคะ ตอนนั้นอายุ20กว่าๆค่ะมีผู้กำกับคนไทยติดต่อมาให้มาเล่นหนังแอปวอล ติดต่อไปเลย ใช่ค่ะก็หนูก็เลยกลับมาแคสก็คนไทยหนูที่ดูหนูอยู่ตอนนั้นก็เป็นพี่เอหนูก็เลยกลับมาแคสแล้วก็มีโอกาสได้เล่นหนังเรื่องนี้แอปวอลค่ะ ครับ แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าก็ชอบการแสดงก็เลยกลับมาเล่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จับพัดจับผูก็ได้มาอยู่ GMMTV ค่ะใช่ หมายถึงว่า GMMTV ติดต่อเราไป หรือว่าเราส่งเรื่องเข้ามาแคสอะไรยังไง เราเข้าไปเองเลยค่ะ จริงปะเนี่ยเฮ้ยใจกล้าบ้าบินสุดยอดมาก หนูเป็นบ้าบิ่น คือหนู ตั้งแต่ เดิน อายุ เข้าไป 19 คุยกับทาง GMMTV หรือว่าหนู คือ อยาก หนูมี ทำงานที่นี่ พี่กันอยู่แล้วค่ะพี่กัน ครับ อัตพันธ์อยู่ เป็นคน อยู่ รู้จักกัน GMMTV อยู่แล้วสนิทกันค่ะเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกันเล อ๋อย ครับ แล้วหนูก็แบบว่าพี่กันหนูว่าหนูอยากเข้าแล้วนะ GMMTV เพราะพี่กันก็ชวนเข้าตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่กันก็เลยไปคุยกับผู้จัดการพี่กันให้แล้วผู้จัดการพี่กันก็บอกผู้ใหญ่แล้วหนูก็เลยได้เข้าค่ะ ผู้ใหญ่ก็เรียกพบแล้วคุยสุดท้ายก็เซ็นสัญญาเลย เซ็นค่ะ เฮ้ยสุดยอดว่ะทั้งสองคนเขาเรียกว่ามี star Passion power แล้วก็มี passion ตั้งแต่เด็กเข้าใจปะคือถ้าคนที่ไม่ได้มี star power ตั้งแต่เด็กอ่ะมันจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ได้ง่ายขนาดเนี้ยแต่เราสองคนคือมี star power ตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะนี่เราก็ชอบ K-pop ใช่ค่ะ แล้วเราได้ฟัง K-pop เหมือนเขาบ้างไหม ฟัง ใช่ มีแบบมีวงที่แบบฟังประจำชอบไหมวงโปรด ชอบหมดเลยค่ะ ชอบหมดเลย เพราะเขาเต้น ได้ เพ ด้ ราะ ว ว่าย หนูเต้นแล้วหนูก็เลย ใช่ cover ทุกวงเลยที่ตอนนั้น วงแรก เพล ที่ ง รู้จัก ดัง 21เลย To ปะ Anyone ชอบเต้นจริง To Anyone ทุกคนเลย ทุกคนต้องเต้นเพลงนี้ค่ะ 21 แล้ว เล ก็ ยยุคนั้น Nobody อ่า บอกรุ่นเราเหมือนกันเนาะ ก็ไม่นะ ค่ะ พี่ทันอยู่เหมือนกัน อายุพอกันอยู่ได้อยู่เนาะโอเคก็คือกลายเป็นว่าเส้นทางชีวิตอะมันไม่ได้มันก็เหมือนจะดูง่าย แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะมันก็โอ้โหเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันแบบอย่างแจนเนี่ยกว่าจะเป็นนักแสดงวันนี้เราเจอช่วงไหนที่รู้สึกซัฟเฟอร์มากๆเลยปะกับแบบ หนูอยากเป็นนักร้องใช่ไหมแต่ว่าหนูไม่ได้อยากเป็นนักแสดงเลย หนูไม่ได้อยาก คือหนูว่ารู้สึกว่าการเป็นนักแสดงมันยากมาก คือนักร้องศิลปินอ่ะ มันคือการสื่อสารผ่านเพลงที่เป็นความรู้สึกของเรา ที่เราจะรู้สึกได้ แต่ว่าสำหรับนักแสดงคือการสื่อสารตัวละครให้คนอื่นได้เข้าใจตัวละคร มันเยอะกว่า ใช่คือเหมือนต้องเป็นคนอื่นนะคะ ครับ เพื่อที่จะสื่อสารออกไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่ายากอ่ะมันยากมากเลยแล้วยังไม่ได้แบบคิดอยากจะเป็นสิ่งนั้น เพราะว่ามันยากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเหมือนมีโอกาสได้เข้ามาแล้วก็เป็นคนชอบคว้า ชอบคว้าโอกาสอยู่แล้วก็อ่ะไหนลองดูดิมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วงแรกก็ซัฟเฟอร์ค่ะ แบบว่ายากจังเลยอ่ะ มาถึงช่วงแรกของการที่ ข มา อง รับ การ งานแสด เข้าง มาทางใน GMMTV อืม นี่แหละแบบช่วงแรกเลย เพราะว่าตอนแรกเราอ่ะไม่ได้เป็นคนที่พูดเก่งมาก ครับ คือเราพูดเก่งเฉพาะกับเพื่อนสนิท แต่ถ้าแบบเราเจอกันใหม่ๆหนูก็จะนั่งยิ้มอะไรอย่างเงี้ยจะ เป็น introvert เหรอ เป็นคนแบบว่าไม่ค่อยกล้าชวนคุยมากค่ะ โอเค แบบคือกลัวว่าแบบไม่รู้จะคุยอะไรหรือว่า ถ้าคุยไปแล้วเขาจะอยากคุยกับเราปะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจะคิดเยอะค่ะ ก็เลยแบบพอเข้ามาก็เหมือนผู้ใหญ่เขาก็เตือนบอกว่าถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่นี่อยู่ยากมากเลยนะในวงการอะไรเงี้ยหนูก็แบบ
อุ้ย เพราะมันต้องคอนเนคกับคนเนาะ ใช่คือแต่ตอนนั้นมันเด็กอะพี่มันก็แบบหรอมันยากขนาดนั้นเลยหรอมันทำไมเราไม่ใช่แค่ทำงานแล้วกลับได้เลยล่ะอะไรอย่าง แล้ว เงี้ย น้องตอนนั้นตอนที่น้องแจนมาอยู่กับ GMMTV ตอนนั้นเท่าไหร่นะ ตอนนั้นประมาณ21ค่ะ อ๋อ ใช่ประมาณ21อะไรประมาณแถวๆนี้อะไรเงี้ย อืม ก็แล้วก็แบบหนูอ่านหนังสือเป็น10 เล่มอะเพื่อที่จะเปลี่ยนนิสัยตัวเองอะเพราะว่าแบบตอนแรกเราไม่รู้จริงๆว่าแบบเราจะต้องคุยอะไรเราจะต้องแบบเป็นแบบไหนในกับคนอื่นอะไรอย่าง แล้ว เงี้ย ผลงานเรื่องแรกของเราคืออะไรครับ โซตัสค่ะ อ๋อเล่นโซตัสเรื่องแรกเลย ใช่ เหรอ เรื่องแรกคือ โอ้แล้วเป็นเรื่องตำนานของ GMMTV เลยนะ ใช่ก็เรื่องเสาตึก เขาบอกเป็นแบบเป็นรุ่นสร้าง ใช่ ใช่อ๋อเราเล่นที่โซตัสเลย ใช่ค่ะเรื่องแรก แล้วตอนนั้นเขามีใครมาช่วยเทรนแบบโคชชิ่งการแสดงอะไรอย่างเงี้ย ก็มีค่ะคือจริงๆก็มี ก็ได้เรียนอยู่บ้าง คลสการแสดงอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ในห้องกับหน้าเซตมันก็แบบ ของจริงมันไม่เหมือนกัน คนละเรื่องกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามอยู่แล้วคือเป็นคนที่ถ้าต้องทำอะไรแล้วจะทำให้เต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยคือเราก็คือตอนแรกก็ทำแล้วก็แบบมันก็มีความสนุกนะพี่แต่ว่าพอดูผลงานแล้วอุ๊ย เราทำได้ดีกว่านี้หรือเปล่า มันต้องดีกว่านี้ป่ะแต่ในขณะที่เราทำอ่ะเรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วนะ เฮ้ยแต่พี่ชอบความรู้สึกนะเหมือนในความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราสามารถทำให้ดีกว่านี้ นั่นหมายความว่าเราเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วไงเรารู้ว่าเราไปได้มากกว่านี้อีกแล้วเราไม่ได้แบบเป็นคนที่มีอีโก้การที่เรารู้สึกว่าเราดูแล้วรู้สึกว่าเราเล่นดีจังเลยอันนี้อันตรายแล้ว แต่ถ้าเราเล่นเราเห็นตัวเองรู้สึกว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้นั่นแสดงว่าเรารู้ว่าตัวเองสามารถปรับตัวเองได้อีก ค่ะซึ่งเป็น mindset ที่โอเคแล้วจริงๆสำหรับพี่นะ ขอบคุณค่ะจริงๆก็พยายามมาเรื่อยๆแหละแบบพออย่างที่เราเห็นว่าอุ๊ยอันนี้น่าจะยัง อาจจะยังก็เลยแบบคือหนูก็จะเรียนเยอะเหมือนกันใช่ค่ะก็แบบมีการขอไปเรียนเพิ่มแบบเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ยเราก็ไปเรียนเสริมเองของเราเองต่างหากอีกใช่ค่ะคือขอทางค่ายเลยค่ะบอกว่าขอมีคลาสได้ไหมอะไรเขาทางค่ายก็จัดให้แบบมีคลาสเขาก็ดีนะเขาจะมีคลาสให้ตลอดใช่เขาก็พยายามให้เด็กทุกคนได้เรียนได้ผ่านการเรียนอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเพื่อที่จะสร้างผลงานได้ดีอย่างเงี้ยใช่ก็เป็นเรื่องนี้แหละในตอนแรกที่แบบรู้สึกแบบเฮ้ยยังไงดีอะไรเงี้ยแบบว่าเพราะเรื่องแบบคนด้วยที่เราแบบมันกลัวไม่เป็นตัวเองมากเพราะว่าหนูอะเป็นคนกลัวการไม่เป็นตัวเองเลยแบบกลัวแบบทำไมเราต้องแบบคือสมมตินะหนูไม่ได้อยากพูดแต่ทำไมเราต้องไปพูดล่ะอย่างเงี้ยมันดูฝืนใช่มันดูฝืนหนูก็เลยอ่านหนังสือแล้วก็คือหนูรู้สึกว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่พูดอะมันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ถูกต้องแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราอยากเป็นคนแบบนั้นให้ได้หนูก็เลยต้องเริ่มแบบใช่พุชตัวเองแล้วก็เปลี่ยนนิสัยข้างในตัวเองให้เป็นคนแบบนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คุยไม่หยุดเลยเป็นคนคุยเก่งไปเยอะเกินไปเหมือนเปิดก๊อกแล้วก็เปิดเลย คือปกติคุยกับเพื่อนหนูก็จะคุยอย่างเงี้ยคุยเยอะๆแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักหนูจะไม่กล้าเลยแต่ตอนนี้แบบคุยได้กับทุกคนเลยโอเคครับแล้วจริงๆช่วงไหนสุดว่าซัฟเฟอร์มากช่วงนั้นครับช่วงผู้จัดการเสียค่ะอายุ25ค่ะเพราะว่าหนูอยู่กับพี่เอมาตั้งแต่15แล้วเขาก็เป็นเหมือนแม่หนูอีกคนนึงเลยเขาไม่ได้แค่ให้หนูมีงานทำนะเขาคือสอนหนูใช้ชีวิตทุกอย่างอะไรค่ะใช่แบบว่าที่หนูเป็นเด็กที่หนูคิดว่าหนูเป็นเด็กที่ทำงานแบบว่ามีวินัยก็เพราะพี่เออย่างเงี้ยค่ะหนูเป็นเด็กที่แบบว่ายิ้มง่ายเคารพผู้ใหญ่ก็เป็นเพราะพี่เออะไรอย่างเงี้ยตอนที่เกาหลีพี่เอก็ดูแลอย่างเงี้ยตอนที่อยู่ที่เกาหลีสัญญาหนูก็จะเกาหลีก็อีกที่นึงที่ไทยก็จะเป็นอีกที่นึงคือสัญญาแยกกันอย่างเงี้ยหนูก็ทำงาน2ที่เหมือนผู้ใหญ่คนนึงที่อยู่ในวงการพร้อมเราเลยใช่ตั้งแต่ตอนเดินแบบรับหนูไปเรียนตั้งแต่15เพราะว่าพี่เอก็สนิทกับคุณพ่อคุณแม่หนูหมดเลยเวลาหนูดื้อซนอย่างเงี้ยแม่หนูไม่รู้ทำไงจริงๆแล้วก็โทรหาพี่เออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่วงที่ลำบากเพราะว่าเหมือนเราเสียคนที่เราสึกว่าเป็นเสาหลักคนหนึ่งของเราในวงการหนูก็แบบว่าลอสไปเยอะมากเลยช่วงนั้นก็ร้องไห้แบบว่าทุกวันเลยค่ะเพราะว่าแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเอายังไงกับชีวิตต่อดีเพราะว่าเหมือนแบบพี่เอก็ไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบปกติเขาจะเหมือนแบบเป็นคนคอยบอกว่าจริงๆอยากทำอะไรอย่างนี้ไหมมีงานนี้ลองไปเวนี้ไหมลองทำแบบนี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนพอเราแบบไม่มีพี่เอแล้วหนูก็เหมือนสูญเสียไปช่วงนึงอย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นช่วงที่หนูจมด้วยนะหมายถึงกี่ปีช่วงนั้นที่แบบที่ลอสไปก็เกือบปีเลย หนูว่าเกือบเป็นปี2 ปีได้เลยค่ะเพราะว่าพอพี่เอไม่อยู่แล้วหนูก็เหมือนขามันหายไปข้างนึงอะค่ะหนูก็เลยต้องตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวเองพอเราลองทางใหม่ที่หนูกล้าเหมือนตอนเด็กเหมือนตอนอายุ19แล้วลองทางใหม่แต่เหมือนเรายังเด็กอยู่ค่ะเรายังไม่ได้คิดถี่ถ้วนขนาดนั้นแล้วก็มีการไปลองทางที่มันอาจจะไม่ได้เวิร์กกับเราบ้างทางที่แบบเราไม่ได้ประสบความสำเร็จบ้างอะไรเงี้ยก็มีช่วงที่หนูก็ไม่มีงานเลยก็มีแบบช่วงที่เงียบหายเลยไม่มีงานระดับเลยเหรอคือมีแต่ว่าน้อยมากค่ะหนูก็ลองกลับไปเกาหลีด้วยค่ะอีกรอบนึงก็ไม่มีงานเลยอะไรเงี้ยค่ะ
มันบวกกับความแบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นช่วงที่หนูแบบว่า lost ช่วง ที่ ที่ สุ เรา ด lost ด้วย ใช่ เนาะไม่แล้วกลับมาได้ยังไงอะเวลาเหรอหรือเพราะอะไร เข้มแข็งขึ้นเหรอคะ เวลาปะ หนูว่าเวลา ทำให้รเข้ม ด้วย แข็งขึ้นด้วยเนาะ ใช่ เรียน ค่ะ รู้ แล้วเหมื ขึ้ อน นด้วย เหมือนช่วงที่พี่เอเสียไปแล้วบทเรียนทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูเจอนะตอนนั้นมันทำให้หนูกลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นมากเลยนะ มันทำให้หนูรู้ว่าต่อไปเนี้ยเหนื่อยแค่ไหนอย่าบ่นเหนื่อย มีงานอย่าบ่นทำงานทุกวันใช่เพราะว่าหนูเคยถึงจุดที่เราไม่มีงานไปแล้วเราคิดถึงงานมากเพราะฉะนั้นถ้าตอนมีงานอย่ามาบ่นเหนื่อยทำงานไปในสิ่งที่เธอรักเธออย่ามาบ่นค่ะอะไรอย่างเงี้ย ก่งาก มันเหมือนแบบเขาสอนหนูเยอะมากในการที่แบบเหมือนเรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่หนูก็รู้สึกว่าตัวเองก็โตขึ้นเยอะมากค่ะ ใช่ มันเหมือนกับการแบบช่วงที่ lost อะ ใช่ มันเป็นช่วงที่หนักสำหรับเราแหละแต่ถ้าผ่านมาได้อะ ใช่ เรื่องมันน่าจะเป็นแบบเหมือนบทเรียนที่ทำให้เราโตขึ้นไวมากๆเลยเนาะ ใช่ มันเหมือนแบบทางที่ทำให้เราแบบเหมือนถูกบังคับให้เราโตขึ้นอย่างไวเลยอะเพราะว่ามันไม่มีใครที่เป็นแบบพึ่งพิงได้แล้วในตอน ใช่ นั้น ค่ะใช่ เอากลับมาดีกว่าไม่เอา แต่ว่าสิ่งที่หนูเจอมาทั้งหมดเนี่ยมันทำให้หนูเข้มแข็งมากเลยนะ นั่นแหละ ตอน ถึงเป็นหนูในวันนี้ได้ ใช่เป็นจุด เก่งมาก เรียนที่ดีมาก เก่งมากทั้งสองคนเลยนะฮะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวน้องจะร้องไห้แล้วรีบกลับ ใช่ มา หนูพูดไปยิ้มไปอยู่ เห็นตาละโอเคกลับมาดีกว่าแล้วแล้วสองคนสุดท้ายเนี่ยมาเจอกันได้ยังไงหมายถึงว่าตอนนี้เรามีโปรเจกต์ร่วมกัน ค่ะ ถูกไหมฮะมีซีรีส์ที่กำลังออนแอร์อยู่ด้วยตอนนี้คือเรื่อง รันไม่ชอบวายค่ะ ทำไมไม่ชอบวาย เพราะว่าชอบเบียร์ ยังไงนะ รันเล่นค่ะ อันไหนๆเล่าแบบเรื่องย่อกับตัวละครเราสองคนหน่อยไปประมาณไหน ก็เรื่องรันไม่ชอบวายใช่ไหมคะแจนรับบทเป็นรันส่วนจริงๆรับบทเป็นวาย ครับ เรื่องก็คือรันเพิ่งเข้ามาทำงานในบริษัทหนึ่งได้ไม่นาน ครับผม เขาก็พยายามที่จะ make friend คือรันเป็นฝ่ายเซลล์ใช่ไหมคะเขาก็จะพยายาม make friend กับแผนกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราเป็น supervisor แล้วก็ไปmake friend กับ supervisor แต่ละแผนกแต่ว่ามีอยู่แผนกหนึ่งที่เขาจะไม่ make friend กับเราก็คือคุณวายที่อยู่แผนกบัญชีค่ะใช่เพราะว่าเขาจะมองว่าเราแบบทำงานไม่เรียบร้อยทำงานแบบคือจริงๆเซลล์กับบัญชีอ่ะคนที่ทำงานบริษัทเขาจะ ตีกัน รู้แล้วว่าตีกันอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะเป็นปัญหาเหมือนในชีวิตจริงค่ะก็คือแบบเรื่องตัวเลขเรื่องความแม่นยำของแบบข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยคือบัญชีเขาก็จะเนียบๆหน่อยเขาก็จะมองว่าแบบตัวรันอะแบบไม่เนียบเลยทำงานไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบปะทะกันเยอะ ครับ แต่สุดท้ายก็ได้ไปเกิดแบบ friend with benefit กัน อ่า ได้ยังไงล่ะ ต้องไปดูว่าบอกแค่นี้แหละว่าสุดท้ายแล้วคนที่ตีกัน ใช่ จะกลับมาเข้าใจกันได้ยังไง ใช่ แน่ ค่ะ อ่ะ อะไรแบบนั้น เอางี้ก่อนที่มันจะมาเป็นรันไม่ชอบวายเนี่ยเรามาสองคนมาเจอกันได้ยังไงเข้าใจปะคือโอเคเรามาอยู่ GMMTV ด้วยกันแหละ แต่มันก็จะมีคนอีกเยอะแยะมากมายถูกไหม ใช่ แล้วทำไมถึงกลายเป็นแบบต้องเป็นแจนเฮกับจริง คือแจงกับจริงอะรู้จักกันครั้งแรกเรื่องน้องสาวหายนะตอนนั้นเรายังไม่ค่อยคุยกัน ๆ เลย แต่ว่าได้เล่นด้วยกันเรื่อง ใช่ นั้น ค่ะเป็นเรื่องที่ได้ทำงานร่วมกัน อ่า จริงๆเขาจะหน้าดุอะ เขาจะเป็น เห ค ร น อ หน้า เป็น ดุ คนดูเหรอจริง เขา ๆ หน้าเขาดุถ้าเขาทำหน้า แต่ตัวจริงเขาไม่ดูเลยนะ ไม่ดุ เขากลัวหนูมากตอนแรกเขาไม่กล้าคุยด้วย ไม่คือไม่เชิงไม่กล้าแต่เราจะรู้สึกว่าแบบเขาจะอยากคุยกับเราปะเนี่ย คือเขาแบบเขาถ้าเขาหน้าทำหน้าเฉยๆทำหน้าเฉยๆเขา เอาเหรอเราเป็นคนหน้านิ่งๆเหรอ เขาจะอยู่อย่างนี้ ใช่แล้วหนูก็เป็นคนที่หนูแบบเพิ่งเข้า GMMTV GMMTV หนูก็ไม่ค่อยกล้าคุยกับใครเพราะทุกคนเขาสนิทกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่า หนูก็จะนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวแต่หน้าหนูก็จะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้ ไม่ คิ ดี ดอะไรแต่ว่าไม่รู้จะคุยกับใครไม่กล้าชวนคุยอะไรอย่าง โอ เงี้ย เคครับ ใช่หนูก็เจอเวอร์ชันนั้นแล้วก็แบบอุ๊ยน่ากลัวจัง ไม่ค่อยกล้าคุยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบกล้าคุยกันมากขึ้น ห้องน้ำ อ๋อ เรา ในซีรีส์เรื่องนั้น ใช่ค่ะตอน อ่าฮะ ถ่ายทำอยู่ยังไงห้องน้ำมันคือยังไงครับ คือหนูเป็นคนหูไม่ดีค่ะ ครับ พี่แต่เราจะว่า เป็นคนหู ไม่รู้ ไม่ จะ ดี เกิดยังไงเลยอ่ะ คือมันอันนั้นน่าจะประมาณแบบคิวถ่ายประมาณคิวที่3อะไรเงี้ยก็คือแบบเพิ่งเริ่มแบบไม่นานมากอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ค่อยได้คุยกันเยอะ ก็มีคุยกันนิดหน่อยแต่ยังไม่แวดใส่กัน ยังแบบว่าก็แค่แบบเป็นไงจริง ๆ อะไรเงี้ยคุยกันแบบ นิดหน่อย พื้นๆอะไรเงี้ยตอนนั้นเป็นตอนเช้าอยู่อุ้ยปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะแล้วห้องน้ำที่นั่นน่ะเขาจะเป็นเหมือนแบบเป็นประตูไม้แล้วก็มีที่ขั้นอ่ะเหมือนเป็นที่ขั้นกรนะคะที่แบบเพื่อไว้ล็อกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหนูก็โอเคเรียบร้อยก็ไปนั่งแล้วหนูก็ได้ยินเสียงข้างนอกละจริงๆบอกอยากเข้าห้องน้ำอ่ะมีใครอยู่ในห้องน้ำปะแล้วหนูก็ได้ยินเสียงตอบกลับมานะแจนอยู่อย่างงี้แล้วอีกแป๊บหนึ่งกึก
มีคนเขย่าประตู ใช่มีคนเขย่าประตูหนูก็มีคนอยู่แล้วก็กึกพี่มันเปิดไม่ได้นี่ตะโกนบอกเหมือนบอกพี่ทีมงานว่าพี่มันเปิดไม่ได้ แต่เราก็ตะโกนจากข้างในว่า ใช่ มีคนอยู่ คือตะโกนดังมากอ่ะแล้วทีมงานก็บอกว่ามีเจนอยู่ในห้องน้ำบอกแล้วก็ยังเดินอยู่ เปิดไม่ได้เนี่ย เหมือนไม่ออกพี่ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วตะโกนเสียงดังกันมากคือในห้องน้ำก็ดังข้างนอกก็ดังตัวจริง ๆ ก็ดัง ไม่แล้วคนอยู่ในห้องน้ำมาตัวเล็กเอานะ คือหนูแบบเริ่มละแล้วจุดที่แบบหนูแบบกรี๊ดเลยนะ เออ หนูเห็นช่องตรงประตูอะห จะ นูเห็น จะห ค ลุด นอยู่ แล้ว ข้างนอกอะว่าแบบกำลังอยู่อย่างเงี้ยหนูแบบอ้ายหนู แล้วหนูก็คือแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นว่าเหมือนเป็นขาคนนั่งอะพี่หนูก็ เราก็ส่องด้วยนะ พอหนูเสร็จอะ โอ้ยจริง หนูรีบหันหลังเนี่ยแล้วก็เอาหลังปิดประตูก็บอกว่าเรียกพี่ทีมงานมาช่วยบังหน่อยมีคนอยู่ในห้องน้ำพี่เขาก็มายืนบังกันอยู่2 คนเดียวส่วนพี่แจเปิดประตู บ อ อ อก ก ว่า มา อยู่ในห้องน้ำฉันหนูก็แบบเฮ้ยคือใส่กางเกง หงุดหงิดเลยหงุดหงิด โอ้ยกูไม่ ท้อว่ะเราก็แบบไม่เข้าน้ำละพอละ เข้าแล้วห้องน้ำอยู่ อ๋อ แต่ว่าหนูอะพอจะรู้ว่าแบบจริงๆเขาหูไม่ดี แต่ก็ไม่คิดว่าจะไม่ดีขนาด ไม่ใช่ นั้น ไม่หูเป็นดีที่เป็นเราโกะจริง ใช่แต่เรื่องนี้คนรู้อยู่แล้วว่าหนูหูไม่ค่อยดีจริงๆค่ะเรื่องการได้ยินอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แค่หูไม่ได้ยินหนูโกะ โกะด้วย ถ้าได้ฟังแล้วนะ คือแบบ แล้วเราไปกลัวคนอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยเหมือนแบบไม่ได้มีกำแพงอะไรกันแล้วแบบอ๋อรู้แล้วว่าเป็นคนประมาณนี้ หลังจากนั้นคือเริ่มคุยกันละ ใช่ หลังจากนั้นก็ คุยกัน โหคุยกันแฟดเลยค่ะ ใช่ หลังจากเรื่องเนี่ยแหละ เอาไปหลังจากเรื่องห้องน้ำ หลังจากเรื่องห้องน้ำเนี่ยแหละ หลังจากเรื่องห้องน้ำคุยกันแฟดเลย ใช่ก็คุยกัน แฟ แฟ น น เล เลย ยก็คือเริ่มสนิทกันมากขึ้นในเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนในกองนั้นนะเขาจะชอบถามหนูไงแบบคือตอนเนี้ยค่ายอ่ะมีแบบคู่แบบ GLBL เยอะ จะ อะไรอย่าง ทำโปร เงี้ย เจกต์ ใช่ นะ เขาก็แบบว่าชอบถามว่าแบบอยากเล่นกับใครอย่างเงี้ย เขาถามแจนที ใช่ ว่า ค่ะ อยากทำโปรเจกต์กับใคร ถ้ามีแต่อยากเล่นกับ ครับ ใคร ผม อะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดไม่ออก แต่ว่าเหมือนพอร่วมงานกันกับจริงอ่ะเยอะ ครับ ขึ้นแล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องมูเตเลิฟ ครับ อันนี้ก็ได้เล่นกันแบบเข้าคู่กันเยอะ ครับ อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าคนนี้แบบ คนนี้น่าจะคลิก น่าสนใจนะ แบบตอนทำงานด้วยกันแล้วรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อก็แจนเป็นคนบอกทีมเลยว่าแจนอยากเล่นกับจริง ๆ ถูกไหม ใช่ คือไม่ได้เกิดจากการที่แบบทีมจับคู่ให้มา คือแต่ว่าในสุดท้ายของกระบวนการนะ ครั คะ บ คือยังไงก็ต้อง ต้อง แคส แคส ค่ะ อยู่ดี ใช่ แต่เราก็แค่แบบแบบลองเสนอชื่อไป คือเขาก็จะมีแบบนักแสดงหลายคน ครับ ที่ได้มาร่วมแคสอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ขอเพิ่มจริงๆลองดูได้ไหมแหละให้พี่เนี่ยแบบลองดูว่าแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็เลยเป็นแจนเฮจริง ใช่ ๆแล้วรู้สึกไงบ้างตอนที่เขาบอกว่าเนี่ยเราจะมีโปรเจกต์ร่วมกันแล้วนะ ระหว่างแจนเฮกับจริง ๆ รู้สึกยังไงบ้างที่พี่อยากบอกว่าเนี่ยพี่จะมีซีรีส์ให้เรา2 คนนะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ หนูว่าคือตอนแรกเขามีโปรเจกต์ให้หนูใช่ไหมแล้ ครั ว บ เขาก็นั่นแหละหาคนที่จะมาคู่ด้วย ครับ แล้วก็เลยมีการแคสกันอะไร ครั เงี้ บ ยเพราะว่าเดี๋ยวอีก2 วันโทรมาบอกนะ ว่าแบบ ได้ ตัดสินใจ ใคร ยังไงอะไร ครับ เงี้ยทางค่ายตัดสินใจยังไงแล้ววันนี้เขาโทรมาหนูก็โอ๊ยเหรอจริงเหรอจริงเหรอ จ คะ ริงๆเหรอ จริงๆเหรอคะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวางสายเสร็จหนูก็โทรไปหาจริง เออ ๆจริงๆพี่โกหกหนูปะเนี่ย เอ้า พี่ เรา รอเล่ ไม่ น รู้ ปะ มา เนี่ย ก่อนเหรอ เราไม่รู้มาก่อนเหรอคะ คือหนูคิดว่าที่ไปแคสเรื่องเนี้ยหนูคิดว่ามันก็ไม่ใช่หนูแน่ เอ้าเหรอ คือตอนแคสมันมีความตลก นั่นคือตอนแคสเราได้เจอพี่แจนเฮไหมตอนแคส ๆเจอค่ะก็แคสด้วยกัน ได้แคสกับทุกคนค่ะ อ๋อแคสตอน แล้ว แค แบ ส บ คือเข้าคู่กันเลย ใช่ ใช่แล้วมันตอนแคสมันก็มีซีนอะไรที่หนูก็ไปโกะใส่ไปอยู่ดีก็ร้องไห้อยู่ดีก็อะไรก็ไม่รู้ตอน หรือ แคส เพราะพวกแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่า ไม่แต่คาแรคเตอร์คุณวายคือไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะคะเป็นตรงกันข้ามเลยคุณวายเป็นคนเนียบไง ไม่พี่ไม่ได้หมายถึงว่าความโกะ เอาความ หมายถึงว่า โก๊ะ ความสบายใจหรือความอะไรสักอย่างที่เราทำกับสิ่งนั้นพี่ว่า casting director เขาอาจจะมองเห็นตรงนั้นไงคะแล้วเขาอาจจะอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สร้างไม่ได้ไง อ๋อ แต่คาแรคเตอร์อ่ะมันสร้างได้ว่าจะสร้างแบบเป็นคนจริงจังเป็นคนเฮฮามันสร้างได้ แต่เคมีหรือความเข้าใจความคอนเน c t บางอย่างมันสร้างไม่ได้พี่คิดว่า casting director เขาอาจจะมองเห็นจุดนี้ หนูว่าอาจจะเป็นในเรื่องนั้นด้วยเหมือนกันที่แบบว่าในตอนที่เราเล่นด้วยกันหรือว่าแบบด้วยงานที่แบบทำด้วยกันอะไรอย่าง ครั เงี้ บ ยเขาอาจจะมองว่าอุ๊ยน่าสนใจใช่ค่ะ เรียกเป็นเดซินี่แหละด้วยเป็นเดซินี่ที่เราเลือกเอง ที่เรามีส่วนนิดหน่อยที่เรามีส่วนนิดหน่อยเพ ส่ว ราะ น ว่า นิดนึง เขาเป็นคนเลือกอยู่แหละ แล้วแสดงว่าเราอยู่ด้วยกันน่ะตั้งแต่โปรเจกต์เริ่มต้นเนี่ยคือก่อนจะมาเป็นเนี่ยก่อนที่เราจะเห็นซีรีส์ออนแอร์วันเนี้ย ค่ะ นานหรือยังที่เราได้รู้ว่าเราจะต้องทำงานร่วมกัน 5 เดือนเหรอ ก็เกือบครึ่งปีเลยมั้ง ใช่ ก่อน ค่ะ ถ่าย ประมาณ เลยนะ 5 เดือน ใช่ค่ะประมาณปลายปีที่แล้ว แสดงว่าเราก็รู้จักกันพอดีพอสมควร
แสดงว่าเราก็รู้ว่าเขาชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไรถูกไหม รู้ค่ะ เขาชอบกินอะไร รู้ก่อนเขาไม่ชอบกินเห็ด เอ้ย พี่แจนไม่กินเห็ดเลย ไม่กินเห็ดไม่กิ ทุ น กชนิด ซอส ซอสก็ไม่กินเหรอ ไม่กิน ำ ซอ จุ่ ส ม อย่าง น้ำจิ้ม เช่นซุกี้แห้งใส่ซอสเขาจะไม่ใส่ซอส ไม่ เขา ใส่ จะกิน เลย แค่ซุกี้แห้ง ใช่ อ๋อคลีนเล ใช่ ย กินซูชิก็ไม่กินแบบโชยุไม่กินซอสอะไรเลยใช่ เป็นสายลอมแบคทีเรียสุดๆ เอาจริงๆอ่ะจริงๆชอบไม่ชอบอะไรพี่ เขา แจน ชอบกินแบบพวกของแซ่บๆของเปรี้ยวๆชอบกินมะม่วงเปรี้ยวมาก จริงเหรอ ใช่ค่ะ ชอบกินมะ โอ ม่วง เคของแซ่บเหรอ ชอบกินของแซ่บค่ะ ของ มะม่วง เปรี้ยว ส้มตำยำ เอา อะไร ไม่ อย่าง น่า เงี้ย เชื่อเพราะเราแบบอยู่แบบไปอยู่เกาหลีไงอารมณ์แบบไม่คิดว่าเราจะแบบชอบกิน อ แบบ ยู่เกาห เป็ ลี น คือ ต๊อก หิว ไปเล ส้ ย มตำมากค่ะ กินเป็นปลาร้าเป็นไหม สุดๆค่ะ จริ พี่ งเหรอ ไปร้านส้มตำหนูสั่งแจ่วขมนะพี่กินเป็นเปล่าแจ่วขม พี่เป็นเด็กเหนือพี่กินเป็นหมดเลย ไม่ค่อยมีใครกินกันนะแจ่วขม พี่จะเป็นคนชอบกินของแปลกหมายถึงว่าชอบลองของใหม่ๆใช่แบบถ้าร้านนี้มีของแปลกเนี่ยไม่เคยกินสั่งมาก่อนอร่อยไม่รู้อะสั่งมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย นี่อยู่ด้วยกันได้2อย่างแล้วนะ เป็นเหมือนกันเลยค่ะหนู เป็นเห ช มื อ อบ นกัน ล ส อ อง งอย่างแล้วนะ อ่ะโอเค แขกรับเชิญที่มาทุกคนเนี่ยเราจะมีเพลย์ลิสต์ของแขกรับเชิญให้แบบแฟนๆกลับไปฟังตามศิลปินเพราะพี่เชื่อว่าแฟนๆบางคนบางทีเขาไม่ได้เจอเราตามงาน หรืออาจจะมีช่วงที่เขาแบบไม่เห็นหน้าเราอ่ะเขาต้องมีอะไรสักอย่างที่อยากคอนเน c t กับศิลปินเราก็เลยสร้างเพลย์ลิสต์ขึ้นมาเป็นเพลย์ลิสต์ของเจนเฮจริงๆให้แฟนคลับไปฟังตาม ให้เราเลือก3เพลงที่เรารู้สึกว่าเราชอบฟัง เพลงแรกของพี่แจนคือ เพลงแรกของแจนคือเพลงงานรักละค่ะ นี่ เป็นเพลงประกอบซีรีส์รัน ไม่ได้ ไม่ โปร เข้า โมท มา นะ แต่เราอิน แต่หนูอ่ะฟังเยอะจริง ครับ ๆ คือแบบว่า เพลงนี้ใครร้องเอางี้ก่อนครับ แจนกับจริงๆนั่นแหละ อ่า ใช่ ก็คือ ระหว่างขับรถอ่ะ ฟังอยู่อย่างนั้นอ่ะ กดแบบรีพีทอ่ะ เพราะเราร้องเองด้วย ไม่เป็นเพลงที่น่ารักค่ะ ค ห รับ มายถึงว่าชอบตั้งแต่แบบเป็นเดโมมา แล้วก็แบบหุยเพลงนี้ดีมากเลย พี่ อ่ะ ขอนิดนึงได้ไหม ท่อนหนึ่ง ด นะคะ ให้หนึ่งร้องได้กันก็ได้หรือยังไงก็ จะ ได้ ร้องเลย เดี๋ยวพี่ดับให้5 4 3 2 Don't wanna say la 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 love you but I do มันแพ้เสียงในหัวใจ Don't wanna say la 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 love you เธอเพราะเธอดันเข้ามาทำให้ฉันต้องหลุ่มรักเธอ เฮ้ยเพลงน่ารักว่ะ ใช่หนูก็ชอบมากก็เลยแบบฟังตลอดค่ะเพลงนี้ มาเพลงของหนูบ้านจริง ก็ชื่อเพลงว่า Why I Hate You ค่ะ เฮ้ย อันนี้ก็เป็น ต้อ เพล ง งที่เรา เป็นเพ ร้ ล อง ง คู่กัน ต้องเป็นเพลงช้าแน่เลย เพลงแบบว่าเซ็กซี่ Sexy จริงปะเนี่ย โชว์สเต็ปเต้นอะไรอย่างงี้ค่ะ ลุกเลย เฮ้ย เราเล่นต่อไปเป็นเพลงที่เราชอบละเอาละ หนูเอาเพลงนี้ก่อนได้ไหมเพลง ได้ ที่ ครับ เป็นเพลงที่หนูอ่ะชอบมากๆแบบ ได้ ฟัง เลย ตั้งแต่มัธยมปลายอ่ะ เกาหลีแน่นอน ไม่เอาเป็นเพลงไทยละกัน อ๋อเหรอฮะ ใช่ โอเค ค่ะ จำ เพราะว่า ได้เลย ใช้ในตอนที่เหมือนเราจะจบม .6 แล้วมันเหมือนแบบพอได้ยินเพลงนี้แล้วมันนึกถึงแบบความทรงจำอะไรอย่างเงี้ย ครับ หลายๆอย่างชื่อเพลง Some Other Day ค่ะ ของ Singular อ่ นานมากนานมากนานมาก ก็ไม่นานขนาดนั้น ๆแล้วเหรอแต่ว่าหนูชอบเพลงนี้มากๆ แล้วแบบดีขึ้นมาหนูแบบจะร้องไห้ได้อะไรอย่างเงี้ย อินเนอะ ใช่ มันอิน เพราะ เนอะ ว่ามันอินค่ะ มันจะแบบนึกถึงแบบไม่ใช่แค่ตอนม .6 แต่ว่าแบบหลาย ๆ อย่างในชีวิตเรามัน ถึงวัย เป็นแบบ ช่วงนั้ นั้น น ด้วย ใช่ค่ะ อืม มันเป็นแบบนั้นก็เลยแบบชอบเพลงนี้มากลองไปฟังกันนะคะ โอเคเพลงที่2ของจริง อันนี้เป็นเพลงที่ทำให้หนูก้าวข้ามผ่านความกลัวของตัวเองแล้วกันค่ะ อืม เพราะว่าจริงๆ หนูเป็นคนที่ไม่กล้าร้องเพลงเลยถามพี่แจน หนูเป็นคนไม่มั่นใจในเสียงตัวเองไม่กล้าร้องเพลง แต่ว่าหนูมีซิงเกิลแรกเป็นเพลงเดี่ยวของตัวเองแล้ว นี่ ค่ะ ชื่อเพลงว่าระยะใกล้รักค่ะ ก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องรันไม่ชอบวายเหมือนกันค่ะ แต่จะไม่ร้องสดให้ฟังนะคะ ไปฟังในแพลตฟอร์มค่ะ ๆ นี่บอกพี่แล้วนะไม่ให้พี่บอกเลย รีบพูดเล รีบพู ย ดเลยโอเคเดี๋ยวไปฟังกันนะครับ เลย ผมต่อไปเพลงสุดท้ายของคุณแจน เพลงสุดท้าย ถ้าเพลงที่ฟังบ่อยมากๆ อันนี้เป็นเพลงเกาหลีละ อ่า ชื่อเพลง Friday ค่ะของอายุ อืม ใช่จะเป็นแนว ของ น่ารัก พี่อยู่รับ ใช่ค่ะแบบ เวลาที่เหนื่อยหรือว่าแบบสมมติทำงานเหนื่อยแล้วกลับมาที่ห้อง ครับ เปิดแอร์เปิดเพลงนี้ เพลง แล้วก็ทำแบบมันแบบพวกแบบเซลฟ์แคร์ไนท์รูทีนอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้เพลงนี้อะไรอย่าง นึก เงี้ย ภาพออกบูดมูด ใช่หนูจะชอบแบบ เออ สร้างบรรยากาศจะสร้างด้วยเพลงนี้แล้วก็แบบจุดเทียนมาร์กหน้าอะไรอย่างงี้ด้วยแบบมูดของเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูชอบมาก ครับ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วครับ เพลงที่หนูชอบตั้งแต่เด็กนะคะ เป็นเพลงที่แบบทำแล้วทำให้หนูอารมณ์ดีแฮปปี้แล้วก็ อ่า เป็นเพลงที่ทำให้ต้องลุกขึ้นเต้น แล้วก็หยิบรีโมทมาร้องเพลงตลอด ลุกขึ้นเต้นด้วยเลย นี่ ใช่ ก็ ค่ะ คือเพลง
ตกหลุมรักของพี่หวายค่ะ เฮ้ย สุดๆ เด็กยุคเก่าของเราทุกคน จริงเหรอใช่ ไม่ค่อยมีคนตอบเพลงนี้ ดื้อ นะ ดึงเลยแล้วก็ต้องแบบกระโดดขาไปเล่นเปียโนใน MV เลยอย่างเงี้ยค่ะ และนี่คือเพลย์ของแจนแล้วก็จริง ๆ นะครับผมของเพลงนี้นะแฟนๆไปฟังก็จะสวิงหน่อย อะไรวะ หลายอารมณ์ หลายอารมณ์ แต่ลมณ์ต่อไปจะเป็นช่วงขำๆละเราคุยกันมานานเราจะเป็นช่วงถามไวตอบไวอันแน่จะเป็นแบบพี่ถามมันต้องตอบเลยแบบถามปุ๊บตอบปั๊บ ใครตอบก่อนค่ะ ตอบพร้อมกันเลย อ่า ไม่เป็นไร แย่ คำถาม ละ ง่ายๆแบบง่ายๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมาลองดูก่อนไหมลอง ได้ ดู ค่ะ หมูปิ้งหรือไก่ย่าง หมูปิ้ง ไก่ย่าง อ่า หนูเร็วกว่า จริงเหรอ ไม่ได้แข่งกัน ไม่ได้เนี่ยเราชอบแข่งขันไงเราชอบแข่งขัน อ๋อไม่ ควา ต้อ ม ง ชอบของตัวเอง ทำไมชอบหมูปิ้งทำไมชอบไก่ย่างถามหน่อย พูดก่อน หนูชอบเป็นคนกินข้าวเหนียวหมูปิ้งมากค่ะแบบข้าวเหนียวหมูปิ้งตอนเช้าแล้วที่เป็นข้าวเหนียวแล้วเทน้ำหมูปิ้งใส่แล้วก็ขยำ เทน้ำได้เหรอ เทน้ำในหมูปิ้งอะค่ะใส่ข้าวเหนียว Advance มาก เทใส่ข้าวเหนียว Advance แล้วข้าวเหนียวมันจะชุ่มอร่อยมาก เจ้มจน ใช่เจ้มจน แอด เจ้ม วา จ น น ซ์มากเลยเหรอ พี่ลองกินตามหนูอร่อยจริง ตกใจ พี่ชอบกินเหมือนหนูไง ตกใจหรือเพิ่งเคยเห็นเหรอต้องเทน้ำใส่เข้าไปเหรอ เทน้ำใส่ข้าวเหนียวแล้วก็ขยำ คือความเข้มข้นของหมูปิ้งมันคือตรงน้ แต่มัน ำ มัน พี่ก็กินอย่างเงี้ย ใช่ มันมันมากเลยนะจริง หนูเป็นคนชอบกินมัน กินแต่มันค่ะคนนี้กินแต่มัน สุดยอดแล้วไม่อ้วนได้ไงวะอิจฉาอะ นั่นน่ะสิคะ เราชอบไก่ย่างมากกว่า หนูชอบเป็นคนชอบกินหนังไก่ ใช่หนูชอบกินหนังชอบกิน เฮ้ยแต่เด็กพวกนี้มันเอาแคลอรี่ไปตรงไหนอะทุกคนต้องเห็นว่าตัวจริงอะแค่นี้เองนะ2 คนอะคือตัวแค่นี้เองแต่ชอบกินมัน ใช่ชอบกินมัน ชอบกินหนังไก่ หนั อง ย่างเงี้ย ไก่หนังไก่ย่างหนังไก่ต้มหนังไก่ทอดเลยหนูชอบกิน สุดยอด หนังไก่เลย แล้วพี่จะรู้ขอบว่าทำไมวันเนี้ย ต่อไปสโนไวท์หรือเจ้าหญิงนิทรา เจ้าหญิงนิทราค่ะ สโนไวท์ แต่ยังอึ้งอยู่เลย ทำไม เราเป็นคนชอบดิสนีย์กันไหมโดย หนู ปกติ หนูชอบมาก จริง ห เหร นู อ ชอบเจ้าหญิงมาก ๆ ๆแต่เจ้าหญิงที่หนูที่ชอบ ชอบที่ ที่ สุ สุ ด ด คื คือ อให้ถ่าย โอ้พี่ เอ้ย รัก ฉั ฟั น นเซล รู้ ใช่ ก็รูปผมหายแล้วอันหนูว่า หนูชอบเจ้าหญิงเบลค่ะ ชอบเบลแต่ว่าชอบ ใช่ ดิสนีย์เหมือนกันใช่ไหม ชอบดิสนีย์ค่ะแต่ว่า อ่า เจ้าหญิงที่ชอบที่สุดคือเจ้าหญิงเบล ชอบเบลก็ ชอบ เนี่ย Rapunzel ชอบเหมือนกันไงแล้วคุยกันรู้เรื่องไปดิสนีย์แลนด์น่าจะอินกันน่าดูสองคนเนี้ยใช่ไหมได้เคยไปกันหรือยัง ยังไม่เคยไปด้วยกัน แต่อยากไปอยู่ ใช่ ใช่ สักทริปหนึ่งนะฮะผมเนี่ย งาน ไม่ได้ เข้า ไป ได้นะคะ นี่ไงเดี๋ยวจบนี่ก็ต้องมีทัวร์อะไร ใช่มีสาธุ ไปทัวร์แล้ว ค่ะ ก็ไป สาธุ แบบ สาธุ ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ด้วยกัน นี่ ไปด้วยกัน อยู่ทั้งวันนะ จริงๆ พี่อยู่ได้ทั้งวันจริง ต่อไปครับ หนังตลกหรือหนังดราม่า หนังตลก ด ค่ะ ราม่า เฮ้ยจริงเหรอเราชอบตลกเอาเพราะเราเป็นคนแบบวอลชอบหวายใช่ไหมกระเซ็เกี่ยวไหมเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเหรอไม่เกี่ยวเหรอ พี่อยู่กับหนูได้อยู่กับพวกหนูได้เลย ชอบหนังตลกชอบหนังตลก มันคลายเครียดดีค่ะ fulfill มันไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะ ดูไปขำไปค่ะ หนูชอบหนังดราม่า หนูรู้สึกว่าแบบ เข้มข้นเลย ใช่ชอบแบบการค้นหาหรือว่าแบบการที่แบบหรือบางทีแบบซีนมันดราม่าจนเราแบบน้ำตาแตกฟิน ฟินเลย ฟิน ชอบเลย ชอบมากชอบมาก เออ เรื่องไหนทำถึงร้องไห้ทั้งชอบ ต่อไปสุดท้ายละไปเที่ยวแบบชอบไปปาร์ตี้หรือแคมปิ้ง แคมปิ้ง ปาร์ตี้ค่ะ แหมเราเป็น3โมเดลเกิร์ล เขาสายนี้อยู่แล้วเขาเป็นตัวยืน เป็นตัวแบบเป็นตัวยืนหนึ่งเก็บศพเพื่อนค่ะ โอเคครับผมต่อไปจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของรายการละคือเราจะให้ทั้ง2คนเนี่ยเขียนคำถามไว้ในสมุดเล่มหนึ่งเพื่อถามแขกรับเชิญ EP ต่อไป ซึ่งไม่รู้เป็นใคร ค่ะ แล้วเราก็ต้องตอบคำถามจากแขกรับเชิญ EP ก่อนๆด้วยเหมือนกันโอเคนะฮะเราได้คำถามของทั้ง2คนแล้ว มาดูกันว่าเราจะเก็บไปถามใครแต่เราต้องตอบคำถามของนักแสดงซีรีส์วายเหมือนกันจะเป็นฝั่ง BL น้องโอมน้องเฟิร์สถามไว้ให้เลือกว่าจะใครตอบใครโอมกับเฟิร์สให้เลือก ก็เฟิร์สสิค่ะ เฟิร์ส คน เป็น แร หนึ่ง ก งั้นจริงๆตอบคำถามของน้องเฟิร์สเขาบอกว่าน้องเฟิร์สถามว่า อ่านไม่อ ถา อ ม ก อะไรเนี่ย หนูอยากรู้เลยอ่ะ ถ้าพี่แค่อ่านแล้วยังแบบเนี้ยพี่คิดว่าหนูจะตอบได้ปะ พี่ไม่เข้าใจเลยว่าที่ถามว่าอะไร ไหน นะ ลองเลย ถามว่าถ้าหัวหน้าสั่งงานวันนี้ เมื่อวานเราทำงานให้เสร็จได้ไหม ถ้าหัวหน้าสั่งงานให้เสร็จวันนี้ ถ้าหัวหน้าสั่งงานวันนี้
สั่งงานวัน เมื่อ นี้ วานเราจะทำงานให้เสร็จได้ไหม ไม่ได้เพราะเขาสั่งวันนี้เมื่อวานยังไม่ได้สั่ง เออ เหมือนแบบ ค่นี้ ถามเกมโชว์เนาะ เออ ถามแบบ เออ ถามแบบ ไม่ เก ได้ มโชว์ อะ ได้คะแนนอะ ถามคุณทำไมทำอะไร ต่อไปท้องโอมถามพี่แจน